เรามองไม่เห็นความตายแต่จีโนมของเรามองเห็นล่วงหน้า FemtoLab มองเห็นจีโนมของคุณสวัสดีค่ะโยดีในเนเวอร์ไลน์หลายท่านคงรู้จักรายการนี้นะคะคือพูดถึงการที่ DNA ในจีโนมของท่านจะไม่มีวันโกหกท่านเพราะมันคือข้อมูลที่เป็นจริงของท่านนะคะวันนี้จะมาพูดเรื่องของที่มาของ FemtoLab แล้วก็ตัวของ R&D Director คืออาจารย์คล้ายสอนนะคะประวัติย่อๆของอาจารย์ก็คืออาจารย์จบคณะวิทยาศาสตร์จุฬาต่อปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล26 ปี25 ปีแรกก็เป็นอาจารย์ที่คณะแพทย์ศรีราชอีก1 ปีต่อมาก็เป็นอาจารย์ที่คณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดลเช่นกันตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยได้ทำงานวิจัยสำคัญมีผลทำให้ตัดสินใจที่จะออกมาเปิดเป็น labเอกชนนะคะเป็นเชิงพาณิชย์เป็นการศึกษายีนที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงกรรมพันธุ์ทุนจากมหาวิทยาลัยเนี่ย2 ทุนก็จะเป็นทุนนักวิจัยรุ่นกลางก็600,000 กว่าบาทแล้วก็ต่อมาก็ได้ทุนมุ่งเป้าหมาย 3.5 ล้านบาทนะคะซึ่งทำให้ได้อย่างที่เรียนมาเมื่อกี้ว่าได้สิทธิบัตร2 สิทธิบัตรนะคะแล้วก็ได้บทความวิจัยตีพิมพ์ทั้งหมด3 บทความนะคะแล้วก็มีของลูกศิษย์ซึ่งมาจากเงินทุนวิจัยของกระทรวงสาธารณสุขทุกทุนเนี่ยได้ทำงานครบตามเงื่อนไขหมดเลยอันนี้คือตัวสิทธิบัตรที่จดร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลแต่ว่าตอนนั้นย้ายมาอยู่คณะสาธารณสุขก็เลยเป็นสิทธิบัตรที่ร่วมกับคณะสาธารณสุขแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลอีกประเด็นที่สำคัญก็คือว่าทำไมถึงกล้ามาเปิดแลบพาณิชย์ที่เกี่ยวกับยีนที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจก็เพราะว่าโครงการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์สำเร็จนะคะ Human Genome Project ที่ทำมาตั้งแต่ปี 1991 จนถึง 2003 สำเร็จพอปี 2006 3 ปีหลังจากโครงการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์สำเร็จเนี่ยเราได้รับทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในปี 2549 และในปี 2550 เราได้รับรางวัลเป็น1 ใน 10 สุดยอดธุรกิจนวัตกรรมลำดับที่ 5 หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการส่งชิ้นเนื้อมาตรวจที่เรากำลังพัฒนาแล้วก็การตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยได้มีคุณหมอบางท่านที่อยู่ anti aging คุณหมอที่เป็นเกี่ยวกับดูแลคนไม่ให้ป่วยอะค่ะคุณหมอบอกว่าใช้เลือดแทนชิ้นเนื้อได้ไหมซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาของการใช้ตัวอย่างที่เป็นเลือดและมาปั่นจนเป็นส่วนใสของเลือดที่เรียกว่าพลาสมาเลยทำให้เราได้รับรางวัลจากการโหวตของนักลงทุน400 กว่าท่านที่สวทช.จัดได้รับเลือกเป็นที่1เลยค่ะนักลงทุน400 กว่าท่านเนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโหวตให้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าลงทุนที่สุดการที่ทำพลาสมา DNA ซึ่งเป็นส่วนใสของเลือดและสามารถตรวจหายีนที่เกี่ยวกับมะเร็งนะได้ตั้งแต่ก่อนป่วยจนกระทั่งถึงป่วยแล้วก็หาตรวจยีนเลือกยาได้เราก็จะเป็นแค่แลบเดียวในเอเชียแล้วก็เป็นประมาณ1 ใน 4 แลบในโลกนะคะตอนนั้นเนี่ยทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็คือว่ามีการถอดรหัสพันธุกรรมของเชื้อต่างๆที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ในปี 2008 จนกระทั่งปี 2016 เพราะฉะนั้นในนี้มันจะเป็น Data DNA คือจีโนมทั้งหมดของเชื้อต่างๆแบคทีเรียไวรัสราพยาธิจะอยู่ในนี้หมดเลยทีนี้ทำไมเขาถึงทำตรงนี้ก็เพราะว่าเชื้อพวกนี้ที่อยู่ในร่างกายเราส่วนหนึ่งจะช่วยสุขภาพเราแต่อีกส่วนหนึ่งก็จะก่อโรคเราในนี้ก็จะมีการลงทุนโดย NIH ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฐานข้อมูลอันนี้จะเป็นอันที่สำคัญมากทำให้เรารู้ว่าเชื้อพวกนี้ที่อยู่กับเราอย่างไม่เป็นมิตรก็จะเรียกว่า dysbiosis ถ้าเป็นมิตรเราก็เรียก symbiosis พวกนั้นก็จะช่วยเหลือเราพวกที่ไม่เป็นมิตร dysbiosis เนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานอัลไซเมอร์ซึมเศร้าโรคต่างๆจะมีอยู่ในสไลด์นี้ทั้งหมดอันนี้เป็นฐานข้อมูล Human Microbiome ที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงมีเหตุผลเขาทำไมเขาต้องไปลงทุนถอดรหัส DNA ของเชื้อโรคทั้งหมดที่เจออยู่ในร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นอันนี้มันเลยเป็นฐานข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับงานของเราและขณะนั้นประกอบกับการตรวจยีนเลือกยาเนี่ยมันมีสำเร็จรูปออกมาแล้วเราเลยหันมาค้นคว้าแล้วก็ทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ประมาณ 3-4 ปีจนกระทั่งปี 2017 ปลายปีก็ประกาศว่าเราเป็นแลบเดียวในโลกที่สามารถตรวจการติดเชื้อในจีโนมจากเชื้อต่างๆที่อยู่ในฐานข้อมูล Human Microbiome Project เราเริ่มจากมะเร็งเพราะมะเร็งเนี่ยเป็นอันที่เราคุ้นเคยเราตรวจมาเยอะมากแล้วเราเห็นการติดเชื้อในจีโนมของผู้ป่วยมะเร็งแล้วเราก็เลยเริ่มจากมะเร็งนะคะซึ่งตรงนี้ปี 2017 ประกาศว่าเป็นนวัตกรรมพอปี 2018 ก็ททท.เชิญเป็นโชว์เคสนะคะแล้วก็พูดเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทำให้มีบริษัทมีเดียสื่อจากสิงคโปร์เชิญส่งโครงการไปประกวดการติดเชื้อในจีโนม เราก็เลยส่งประกวดทุกปี4 ปีต่อเนื่องได้รางวัลทุกปีเพราะว่าเราเห็นแบบนี้อยู่ที่เดียวในโลกและที่สำคัญก็คือว่ามะเร็งในมนุษย์เนี่ยเขาบอกว่า 20% เกิดจากการติดเชื้อแบบนี้แ
แต่ถ้าป่วยแล้วมันจะติดเชื้อเยอะมากนะคะซึ่งเราจะมี Data ตรงนี้อยู่จากตรงนี้นะคะเราก็เลยเป็นโชว์เคสให้ทรท.อยู่ตั้งแต่ปี 2018 จนกระทั่งถึง 2021 ปีแรกเราได้เพราะว่าเป็นแลบเดียวในเอเชียและเซาท์อีสต์เอเชียไม่ต้องพูดถึงเป็นแลบเดียวเลยที่เราสามารถเห็นการติดเชื้อในจีโนมโดยใช้เซลล์มะเร็งที่ล่องลอยอยู่ในเลือดส่วนใสคือพลาสมา DNA พลาสมา RNA นะคะพอปีต่อมาสิ่งที่เราได้เนี่ยคือเราต้องการให้ผู้ป่วยที่อยู่ไกลๆเนี่ยมีความสะดวกเราก็เลยพยายามพัฒนาการเก็บตัวอย่างเลือดโดยเก็บเป็นเลือดแห้งหยดลงบนกระดาษวัดแม่นเป็นกระดาษกรองชนิดหนึ่งพอหยดลงมาแล้วก็สามารถส่งมาให้เราที่ห้องแลบได้เพราะฉะนั้นในปี 2019 เราเลยได้รางวัลจากการใช้เลือดแห้งแทนเลือดสดที่ผ่านมาหลายปีแล้วถอดรหัสเห็นเชื้อที่ค้างอยู่ฝังตัวอยู่เห็น DNA หรือ RNA ของเชื้อที่ฝังตัวอยู่ใน DNA มนุษย์ในจีโนมมนุษย์นะซึ่งทำให้เขาป่วยถ้ายังไม่ป่วยก็แปลว่ากำลังจะป่วยนะคะปีถัดมาสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราลองใช้น้ำลายนะคะลองใช้น้ำลายเราก็ประสบความสำเร็จแต่เพื่อให้สะดวกกับผู้บริโภคเราเลยพัฒนาต่อยอดจากน้ำลายสดๆเนี่ยเราเลยใช้น้ำลายแห้งหยดลงบนกระดาษกรองวัดแม่นเหมือนกันปรากฏว่าแลบเราสวยงามแล้วมีค่าเทียบเท่าได้กับการใช้ตัวอย่างเลือดนะคะเราจึงได้รางวัลนวัตกรรมในปี 2020 จากการใช้น้ำลายแห้งนะคะทีนี้พอปี 2021 เนี่ยเราก็ยังได้รางวัลนวัตกรรมอีกนะคะก็คือว่าเป็นการใช้น้ำลายแห้งสำหรับตรวจภาวะมีบุตรยากในคู่สามีภรรยาที่ไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาการมีบุตรยากเพราะว่ามีการติดเชื้ออยู่ในจีโนมอันนี้เนื่องจากว่ามันมีงานวิจัยรองรับเป็นระดับร้อยบทความเลยค่ะและอ่านแล้วก็น่าสนใจมากแล้วพอดีตัวอาจารย์เองมีปัญหารักษาการมีบุตรยากเนี่ยเกือบ10 ปีนะคะจนกระทั่งอ่านเปเปอร์นี้ถึงได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงมีบุตรยากและทำไมเราถึงได้ลูกในที่สุดในปีที่10นะคะพอรักษาเสร็จแล้วเนี่ยรักษาเชื้อพวกนี้แล้วเนี่ยซึ่งเราไม่เห็นตัวมันนะเพราะมันอยู่ในจีโนมมันอยู่ในโครโมโซมพอรักษาเสร็จเราก็สามารถมีลูกได้เลยโดยตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นรางวัลของปีที่ผ่านมา 2021 ใช้น้ำลายแห้งแต่ตรวจจีโนมของผู้ที่มีบุตรยากตอนนี้อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า R&D ของเราเนี่ยงานวิจัยและพัฒนาของเราตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำคือเราเจอว่าในคนที่ตรวจกับเราเนี่ยโดยบังเอิญบางคนมีสารพันธุกรรมของเชื้อซาร์โคฟ2ที่ก่อโควิด -19 ค้างอยู่ในจีโนมของเขานะคะโดยบังเอิญนะคะจึงเป็นที่มาว่าเป็น R&D ของเราในช่วงนี้ค่ะคือบางคนเห็นง่ายๆเลยแต่บางคนน่ะต้องสกรีนอย่างหนักอะค่ะถึงจะมองเห็นมันจะแปลว่าอะไรมันจะแปลว่าคนเหล่านี้เนี่ยในที่สุดจะมีภาวะที่เรียกว่า long covid syndrome จะป่วยด้วยมะเร็งหัวใจเบาหวานเป็นมันอัลไซเมอร์หรืออวัยวะล้มเหลวหลายที่ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าซากเนี้ยมันจะไปอยู่ที่เซลล์ของเนื้อเยื่ออะไรแล้วก็แบ่งตัวได้ไหมถ้าแบ่งตัวได้แปลว่ามันก็จะก่อมะเร็งหรือทำให้ล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่ที่เหลืองๆเนี่ยคือ Data ที่เป็นซากของไวรัสซาร์โคฟ2ที่ก่อโควิดที่ติดอยู่ในคนพวกนี้100 คนจะเจอประมาณ20 คนแล้วคนพวกนี้บางคนไม่เคยป่วยเป็นโควิดซึ่งอาจจะติดเชื้อโดยไม่รู้ตัวบางคนป่วยแล้วหายแล้วบางคนไม่เคยป่วยแล้วก็มีวัคซีนซึ่งถ้าคนที่มีวัคซีนเนี่ยอาจารย์ก็กำลังค้นเปเปอร์อยู่ว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างแต่สำหรับตัวเองเนี่ยคิดว่ามันเกิดจากการที่เขามีภูมิคุ้มกันที่เกิดจากวัคซีนพอภูมิคุ้มกันกำจัดไวรัสได้แต่ไวรัสมันไม่ยอมแพ้เข้าไปในเซลล์เขาแล้วไหนๆก็ไหนๆมันเลยทิ้งซากของมันไว้ในจีโนมหรือใน DNA ของคนคนนั้นโดยคนคนนั้นไม่รู้ตัวเลยก็คือไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีซากอันนี้ขึ้นมาคนพวกนี้ต่อไปถ้าไม่ระวังก็จะมีโอกาสเป็น long covid syndrome หัวใจมะเร็งเบาหวานอวัยวะล้มเหลวอัลไซเมอร์อย่างที่เรียนเมื่อกี้นี้หรือภาวะหมันซึ่งอันเนี้ยแลบเราเนี่ยจะขอเวลาทำงานเนี่ย60 วันสำหรับตรวจซากไวรัสก่อโควิดที่จะทำให้เป็นโควิดซินโดรมเราใช้เวลา60 วันขอสกรีนให้ทั่วเลยถ้าไม่เจอแปลว่าไม่เจอถ้าเจอแปลว่าต้องเตรียมตัวตลอดว่าทำยังไงคุณถึงจะปลอดจากซากของมันเพื่อจะไม่ป่วยเป็นหัวใจมะเร็งเบาหวานซึ่งอันนี้มีบทความวิจัยรองรับชัดเจนซึ่งครั้งต่อไปจะเอามานำเสนองานนี้เราตื่นเต้นมากสิ่งที่เราเจอเนี่ยเพราะว่ามันมีบทความวิจัยเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยที่ตีพิมพ์โดยทาง Harvard เนี่ยเขาเจอซากของไวรัสตัวนี้ที่อยู่ในจีโนมมนุษย์แต่เขาต้องเป็นเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงแต่ของเราเนี่ยเราเห็นในเซลล์มนุษย์ตัวเป็นๆที่เดินไปเดินมาเพราะนั้นอันเนี้ยเราจะช่วยคนได้อีกมหาศาลคนที่ติดเชื้อหรือเคยติดเชื้อหรือไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อพวกนี้ในที่สุดก็จะต้องรู้ว่าตัวเองอาจจะเสี่ยงอาจจะตรวจนะส่วนการรักษาหรือโซลูชันเนี่ยเรากำลังอยู่ในระหว่างเตรียมการกับหลายฝ่ายและที่จะตรวจกับเราพวกนี้ค่ะไม่ต้องมาหาเราที่แลบเลยค่ะ
แค่ส่งน้ำลายแห้งใส่ซองจดหมายความยากลำบากจะอยู่ที่แลบเราเท่านั้นนะคะ